ค่ะกลับเข้าสู่เบรกที่2นะคะเราเกริ่นกันไว้แล้วเราจะคุยเรื่องของบอนด์ยิลด์ถือว่ามีความสำคัญเพราะว่ามันเกี่ยวกับการลงทุนด้วยแล้วก็กระแสเงินฟันโฟตกลงแล้วถ้าเกิดสหรัฐขึ้นอัตราดอกเบี้ยจริงตามคาดนะตามที่เขาแบบให้สัญญาณออกมาว่ามิถุนายนเจอกันอีกครั้งหนึ่งขึ้นดอกเบี้ยแล้วรวมที่เหลือเนี่ยคือช่วงที่เหลือของปีเนี่ยอาจจะขึ้นได้มากกว่า3ครั้งจะเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นไทยหรือว่ากระแสฟันโฟใช่ครับเดี๋ยวเราต้องมาประเมินกันด้วยนะครับเพราะหลายฝ่ายเองมองไปแล้วนะครับว่าเฟดมีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยได้อีก 2-3 ครั้งนะครับแน่นอนนะครับตรงนี้อาจจะส่งผลกระทบทำให้เม็ดเงินไหลออกจากไทยกลับไปที่สหรัฐนะครับแต่จะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้คงต้องมาตรวจสอบกันด้วยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับในเรื่องของกระแสของเงินที่จะไหลกลับไปนั่นเองเดี๋ยวนี้มาดูกันนะครับว่าภาพของการประชุมของเฟดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเราเห็นว่าการประชุมนั้นถือว่าเป็นไปตามคาดครับเฟดยังคงเลือกที่จะคงอัตราดอกเบี้ย 1.50% นะครับถึง 1.75% แต่ถ้าไปดูภาพรวมเองครับมุมมองของเฟดครับมองว่าตอนนี้เศรษฐกิจสหรัฐนั้นมีสัญญาณที่ดีขึ้นเงินเฟ้อกำลังกลับเข้าสู่กรอบเป้าหมายที่ 2% ดังนั้นตลาดเองคาดการณ์นะครับว่าเฟดปีนี้ดอกเบี้ยน่าจะกลับมาเป็นขาขึ้นแน่นอนตรงนี้จะส่งผลกระทบนะครับต่อการลงทุนนะครับเชื่อมต่อมาถึงตลาดเงินตลาดทุนไทยอย่างไรบ้างนะครับวันนี้มาร่วมพูดคุยกันนะครับกับดร.สมชัยอมรธรรมผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนและลูกค้าสัมพันธ์นะครับบลจ.กรุงไทยครับดร.สมชัยสวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณอัศวินครับครับดร.ครับหลังจากที่เราทราบผลการประชุมของเฟดไปแล้วนะครับแม้ว่ารอบนี้ยังคงดอกเบี้ยครับแต่ตลาดเองประเมินนะครับว่าปีนี้ดอกเบี้ยสหรัฐน่าจะเป็นขาขึ้นดร.มีมุมมองภาพของดอกเบี้ยสหรัฐปีนี้อย่างไรบ้างครับครับผลการประชุมเฟดเมื่อวานนะครับจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์มากนะครับคือเป็นการประชุมครั้งที่เรียกว่าไม่ได้มีการแถลงข่าวนะครับเพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้คิดว่าจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอยู่แล้วนะครับสิ่งที่ออกมาจากผลการประชุมก็คือตัวสรุปผลการประชุมหนึ่งหน้านะครับที่จะเป็นตัวที่สื่อสารถึงมุมมองของเฟดแล้วก็แนวโน้มนโยบายในอนาคตนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยแม้กระทั่งมันแค่หน้าเดียวนะครับแต่ถือว่าตลาดก็เรียกว่าอ่านแทบจะทุกตัวอักษรเลยนะครับก็ตีความกันไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับอย่างเรื่องถ้าสรุปคร่าวๆนะครับอย่างเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยคือเฟดมีมุมมองที่บอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยชะลอลงนะครับคือก่อนหน้านี้เฟดเขาจะมีคำพูดเขียนของเขาตลอดนะครับบอกว่าแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยดีขึ้นนะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยดีจริงๆนะครับโตได้ประมาณ 3% กว่าในแต่ละไตรมาสนะครับปรากฏพอตัวเลข Q1 ออกมามันเห็นสัญญาณชะลอตัวลงชัดเจนนะครับโกรทเหลือประมาณ 12.3 แค่นั้นเองนะครับเฟดก็เลยถอดคำพูดที่บอกว่าเศรษฐกิจชะลอมีแนวโน้มแข็งดีขึ้นเนี่ยก็ถอดคำพูดนั้นออกไปนะครับก็แต่ก็ยังยืนยันนะครับว่าแนวโน้มในอนาคตเนี่ยยังแนวโน้มยังน่าจะดีต่อเนื่องนะครับซึ่งตลาดส่วนใหญ่ก็มองไปในทำนองนั้นนะครับแต่จุดที่คนให้ความสนใจกว่านะครับน่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าเงินเฟ้อของเฟดเนี่ยเงินเฟ้อในสหรัฐเนี่ยน่าจะค่อยๆปรับเข้าหาทาร์เก็ตของเฟดนะครับตอนนี้ตัวเลขที่ประกาศมาล่าสุดนะครับอย่างตัวเลข headline PCE เงินเฟ้อ PCE ล่าสุดก็อยู่ที่ 2.0% แล้วนะครับก็เท่ากับทาร์เก็ตของเป้าหมายของเฟดเป๊ะเลยนะครับเฟดเขาก็เลยมีการปรับคำพูดเล็กน้อยนะครับบอกว่าตอนนี้ตัวเงินเฟ้อก็เข้าสู่ทาร์เก็ตเขาแล้วนะครับแล้วก็มีปรับคำพูดเกี่ยวกับเรื่องของเป้าหมายเงินเฟ้อนะครับตอนแรกเขาบอกว่า 2% เป้าหมายเงินเฟ้อคือประมาณคือ 2% นะครับตอนนี้ก็บอกว่าประมาณ 2% ที่เพิ่มคำว่าประมาณเข้ามาเนี่ยคือใช้คำว่า symmetric นะครับแต่ที่เพิ่มคำนี้เข้ามาเนี่ยเพราะว่าพูดถึงตลาดนะครับหลายคนอาจจะมีความกังวลเหมือนกันว่าถ้าเกิดเงินเฟ้อมันขึ้นไปแตะ 2% หรือมีแนวโน้มที่จะมากกว่า 2% แล้วเนี่ยหมายความว่าเฟดจะต้องขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่านั้นหรือเปล่านะครับเฟดก็ออกมาพูดว่าเงินทาร์เก็ตของเขาเนี่ยประมาณ 2% นะหมายความว่าถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อมันทะลุ 2% ไปเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นว่าเฟดจะต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการไว้เดิมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสรุปแล้วเนี่ยก็เหมือนว่าแนวโน้มเศรษฐกิจก็อาจจะชะลอลงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตัวเงินเฟ้อเนี่ยก็ถือว่าเป็นไปตามที่เฟดคาดนะครับดูจากสเตทเมนต์แล้วแนวโน้มนี่ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับในฝั่งของดอกเบี้ยเราประเมินรอบนี้ปีนี้มีโอกาสขึ้นกี่รอบฮะในฝั่งของเฟดเองในช่วงที่เหลือของปีนี้ครับครับคือหลังจากที่ประเมินตรงนั้นแล้วเนี่ยคือแนวโน้มของเฟดเนี่ยจริงๆไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับคือสิ่งที่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าสิ่งที่เฟดประกาศมาเนี่ยว่าปีนี้จะขึ้น3 ครั้งเนี่ยคือต้นปีขึ้นไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็อาจจะเหมือนว่าปีนี้เหลืออีก2 ครั้งเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะไปดูไส้ในรายละเอียดนะครับว่าเฟดขึ้นที่บอกว่าขึ้น3 ครั้งเนี่ยมันมาจากดอทพลอต
ตนะครับก็คือบอกว่ามุมมองของเฟดเมมเบอร์แต่ละท่านเนี่ยว่ามองเท่าไหร่แล้วก็หาค่ากลางมาค่ากลางอยู่ที่3 ครั้งตลาดก็เลยตีความว่า3 ครั้งแต่ถ้าไปดูในรายละเอียดเนี่ยเรียกว่าเป็นแทบจะคนสุดท้ายนะครับของคนที่บอกว่าขึ้น3 ครั้งคือถ้าขยับไปสักคนเนี่ยมุมมองของเฟดก็จะกลายเป็นขึ้น4 ครั้งแล้วนะฮะหมายความว่าคือถ้า3 ครั้งก็เรียกว่าเป็น3 ครั้งแก่ๆนะครับ38 39 ครั้งประมาณนั้นซึ่งแต่ถ้ามุมมองของเราเนี่ยเราก็คิดว่าตลาดอีกหลายคนเนี่ยก็เริ่มมองไปในทางเดียวกันนะครับว่าเกิดอาจจะมีแนวโน้มที่จะขึ้น4 ครั้งได้ในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนที่ข่าวประกาศออกมาซึ่งคิดว่าในการประชุมครั้งหน้าเนี่ยวันที่12-13 มิถุนายนเนี่ยก็แนวโน้มก็น่าจะขึ้นดอกเบี้ยอีกนะครับถ้าดูเรื่องของโอกาสการขึ้นดอกเบี้ยของในตลาดทุกวันนี้เนี่ยที่มีการเซอร์เวย์กันเนี่ยก็เรียกว่าตลาด100% เลยนะครับคิดว่าน่าจะขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนนี้แต่ในครั้งนั้นเนี่ยอาจจะมีการประกาศด้วยว่าแนวโน้มดอกเบี้ยอาจจะมีการขึ้นได้4 ครั้งปีนี้นะก็อาจจะทำให้ตลาดตกอกตกใจได้บ้างนะครับแต่ถามว่าprice in ไปก็คิดว่าค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันในส่วนนั้นนะครับปีนี้น่าจะขึ้นได้4 ครั้งเหมือนกันเลยที่น่าจับตาคือปีหน้านะครับว่าปีหน้าจะขึ้นต่อเนื่องยาวนานแค่ไหนซึ่งถ้าเกิดว่าถ้าขึ้นอีกสัก4 ครั้งปีนี้เนี่ยดอกเบี้ยนะขึ้นปีมันก็อยู่ที่ประมาณ 2% กว่าๆแล้วแต่ถ้าปีหน้าขึ้นอีกต่อเนื่องเนี่ยอันนั้นก็อาจจะเป็นอะไรที่อาจจะเข้ามากดดันตลาดได้เหมือนกันในปีหน้านะครับแต่แนวโน้มปีนี้เนี่ยยังคิดว่าดอกเบี้ยยังแนวโน้มขาขึ้นอยู่แน่นอนนะครับมีโอกาสคือมากที่สุดนี้ประมาณสัก4 ครั้งนะครับแต่คือถ้าเรามองกันต่อครับถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยไปจนถึง4 ครั้งจริงๆนะครับดอกเบี้ยสหรัฐนี่น่าจะขยับขึ้นไป 2.5% ส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยไทยกับสหรัฐเองก็จะมากขึ้นถึง 1% ครับตรงนี้จะส่งผลกระทบแต่ต่อในเรื่องของตัวฟันโฟที่จะไหลกลับอย่างไรบ้างครับดร.ครับที่จริงๆในช่วงที่ดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับคือถ้ายังเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่เนี่ยจริงๆการลงทุนในบอนด์ยังไม่ได้น่าสนใจนะครับเพราะว่ายังโดน mark to market loss อาจจะต้องรอให้เฟดขึ้นดอกเบี้ยไปจนแทบจะสุดแล้วและดอกเบี้ยของเขาอยู่ในระดับสูงเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่ดึงให้กระแสเงินมันไหลออกไปได้นะครับแต่ถามว่าการส่วนต่างที่ค่อนข้างเยอะในปัจจุบันเนี่ยอย่างดอกเบี้ยในประเทศเนี่ยเราก็ยังคิดว่าน่าจะทรงตัวนะครับ 1.5% เห็นแนวโน้มส่วนต่างดอกเบี้ยเนี่ยมันน่าจะค่อยๆขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้อาจจะทำให้มีลักษณะของเงินทุนไหลออกได้บ้างนะครับซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่เริ่มเห็นเหมือนกันนะครับในปีนี้ว่านักลงทุนต่างชาติที่ถือในตลาดบอนด์เนี่ยก็เริ่มมีการลดการถือครองแล้วนะครับอย่างปีนี้ที่ผ่านมาตอนแรกก็ยังมีการถือเป็นเน็ตจะเป็นเน็ตบายอยู่นะครับแต่เมื่อจะประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีแรงเทขายเรื่อยๆนะครับตอนนี้ต่างชาติก็เป็นเน็ตเซลในตลาดบอลแล้วแต่ยังถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับเน็ตเซลประมาณสักหมื่นกว่า13,000แค่นั้นเองนะครับก็เลยทำให้เห็นว่าค่าเงินบาทก็มีแนวโน้มอ่อนค่าลงในช่วงที่ผ่านมานะครับในระยะถัดไปเนี่ยเราคิดว่าต่างชาติยังอาจจะมีการขายได้ต่อเนื่องนะครับแต่นี้ลักษณะการขายคงยังไม่ได้เร่งตอนนี้เพราะว่ายังเห็นว่าดอกเบี้ยของต่างประเทศเนี่ยยังเป็นขาขึ้นนะครับส่วนของไทยเนี่ยดอกเบี้ยถือว่ายังน่าจะทรงตัวอยู่ครับก็ถือว่าดูปลอดภัยดีนะครับครับคือฟังแบบนี้คือตลาดบอลเองปีนี้อาจจะไม่ค่อยน่าสนใจไหมฮะถ้าฟังแบบนี้แล้วก็จริงๆคือถ้าสำหรับมุมมองของนักลงทุนไทยนะครับก็ถือว่าตัวดอกเบี้ยในประเทศเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับก็จริงๆเราก็แนะนำว่าลงทุนตลาดหุ้นอาจจะให้ผลตอบแทนที่น่าจะดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็จริงๆบอลในประเทศเนี่ยคือมุมมองของดอกเบี้ยในประเทศของเราเนี่ยเรามองว่ากนง.น่าจะคงดอกเบี้ยที่ 1.5% นะครับทั้งปีแต่หลังๆเริ่มเห็นแนวโน้มของเศรษฐกิจของเราดีอยู่แล้วนะครับแต่เริ่มเห็นตัวเงินเฟ้อที่เริ่มพิกอัพขึ้นมาเนี่ยแต่เราคิดว่าเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นแค่ระยะสั้นๆแค่นั้นเองนะครับหลังจากนั้นก็น่าจะดรอปลงนะครับเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อโดยรวมก็ยังไม่ถึงเป้าหมายของแบงก์ชาตินะครับการขึ้นดอกเบี้ยของแบงก์ชาติก็ยังน่าลำบากอยู่นะครับเราคิดว่าปีนี้เนี่ยดอกเบี้ยน่าจะทรงตัวที่ประมาณสัก 1.5% นะครับเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยในประเทศก็ถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณดร.สมชัยนะครับมีโอกาสหน้ามาคุยกันใหม่นะครับวันนี้ขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับครับก็ถือว่าได้เห็นแล้วนะครับมุมมองในเรื่องของแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐนะครับที่ปีนี้น่าจะกลับมาเป็นขาขึ้นอย่างบลจ.กรุงไทยเองมองนะครับว่าปีนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยได้ถึง4 ครั้งคือที่ผ่านมาเนี่ยเฟดขึ้นดอกเบี้ยไปแล้ว1 รอบด้วยกันนะครับภายใต้การนำของประธานเฟดคนใหม่อย่างเจอโรม พาวเวลด้วยเดี๋ยวคงต้องตามกันต่อแล้วกันนะว่าเดือนหน้านี่แหละมิถุนายนเขาบอกว่าน่าจะเป็นรอบถัดไปที่จะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยทีนี้เวลาเราลงทุนใช่ไหมคะเราก็ต้องล็อก
เรียกว่าอัตราดอกเบี้ยที่อาจจะสูงขึ้น ครับ การลงทุนในตราสารหนี้นี่ตอนนี้อาจจะต้องปรับพอร์ตกันแล้วก็ดูสัญญาณกันด้วยนะคะเมื่อกี้ก็มีการแนะนำกันไปเรียบร้อยแล้วเผื่อใครได้อาวุธการลงทุนแหมครบเครื่องเลยนะคะทั้งเรื่องของการลงทุนจัดพอร์ตแล้วก็เรื่องหุ้น แต่ว่าก็ต้องบอกว่านาทีนี้นะคะใครที่อยากจะรวยจากตลาดหุ้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องดู10 อันดับคนรวยที่สุดที่นิตยสาร Forbes นะคะบอกว่าเป็นมหาเศรษฐีและติดท็อปมานานด้วยค่ะมีรายชื่อออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะกลุ่มบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดของไทยค่ะมีทรัพย์สินรวมกันนะคะกว่า 1.62 แสนล้านเหรียญสหรัฐหรือคิดเป็นเงินบาทคุณฟังดีๆนะ 5.06 ล้านบาท โอ้โห สูง เยอะ มาม าก ก เผลอๆบางส่วนนี่เกินงบประมาณประเทศไปแล้วนะคุณ ถูกต้องค่ะ แล้วเขาบอกด้วยนะคะว่าเฉพาะแค่ 4 อันดับแรก มีทรัพย์สินรวมกันเนี่ยคือเกิน 25,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยนะคะประมาณ 781,000 ล้านเหรียญสหรัฐด้วยเองค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูรายชื่อกันนะคะว่ามีใครบ้างค่ะแหมอันดับแรกไม่ต้องบอกก็น่าจะออกกันเลยทีเดียว คือตระกูลเจียระวานนท์แห่งกลุ่ม CP นั่นเองค่ะคุณก๊อฟแล้วก็ทางด้านคุณไอ ครับ ครับ ถือว่า ส่น เป็นบุคคลที่รวยที่สุดตระกูลที่รวยที่สุดในประเทศไทยนะ ใช่ค่ะ แล้วอันดับ2นะกลุ่มจิราธิวัฒน์ ใช่ นั่นเอง ครับ นะคะเซนทรันมาเลยค่ะ ครับ อันดับ อันดับที่ 3 สาม เป็นใครคะ เป็นคุณเฉลิมอยู่วิทยา กระทิงแดงนะฮะ ถูกต้องครับ Red Bull มูลค่า อ่า 21,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ค่ะ อันดับที่ 4 คุณเจริญสิริวัฒนพักดี เราน่าจะคุ้นชื่อกันนะส่วนใหญ่ในอันดับ ไทยเบฟ ใช่ ที่ 5 แรก ๆ นะครับ ค่ะ อันดับที่ 5 จาก King Power คุณวิชัย ครับ ศรีวัฒนประภา ค่ะแหม่คุณหน้าคุณตากันดี ใช่ มี ครับ ในตลาดหุ้นที่เข้ามาด้วยนะคะ ใช่ ที่เป็นผู้บริหารบริษัทจดทะเบียน ค อ รับ ย่างเช่นกราฟเอง ใช่ ข้ามา ครับ ป็ เองอยู่ในอันดับที่ เท่าไหร่ 7 ครับ คุณสารัตน์รัตนวดีนะครับที่มีการเข้ามาในรอบนี้อยู่ในอันดับที่ 7 แล้วก็ ใช่ รวมไปถึงหมอประเสริฐเอง ครับ ปีนี้อยู่ที่อันดับที่ 8 นะครับแล้วก็รวมไปถึงคุณอารกโลเฮียจาก IVL IVL โอ้ค่ะ อันนี้ค่ะเป็นรายชื่อมหาเศรษฐีนะคะ ที่รวยทั้งเงินแล้วก็หุ้นนั่นเอง ถู ค่ะ กต้อง